ดีค่ะแจ็คแมคโครดัมซิ่งนะคะมื้อนี้เป็นงานเคลียร์ขยะนะคะเคลียร์ลิ่งพื้นที่บ้าน2 ชั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแจ็คแมคโครดัมซิ่งเด้อค่ะสวัสดีค่ะ